เราทำอะไรเสร็จหมดแล้วหรือยังมุมทาบลัชฉันหยิบบลัชมาถูกไหมเนี่ยน้ำขวดเดียวคนมาถมเลยไหมต้องอะไรอะไรต้องใส่หมูไหมไม่ต้องใส่จะทำเอาไม้นี่หรอเธอจับแน่ๆนะครับอุ้ยแจ๋วน่ารักมากกินเลยก็เถอะลึกเลยอ่ะประมาณ2 เมตรใช่ครับ